สวัสดีครับผมฟูเบเกอร์นะครับก็วันนี้ผมจะมารีวิวบีบีกันนะครับผมตัวนี้เป็น Sig Sauer P226 นะครับผมอันนี้เพิ่งได้มาใหม่นะครับแบบสวยมากๆครับจิ๊บๆเลยนะครับผมก็จะมารีวิวตัวปืนกันนะครับอันนี้เป็นของค่าย WE นะครับเป็นของไต้หวันนะน้ำหนักใกล้เคียงกับของจริงส่วนประกับก็จะเป็นพลาสติก ABS นะครับผมแมกกาซีนเดี๋ยวจะมาดูระบบกันนะครับผมอันนี้เป็นระบบอัดแก๊สนะครับผมอัดแก๊สใช้แก๊สกระป๋องนะครับตัวนี้มันสามารถยิงดับเบิลได้ครับก็จะคล้ายๆกับเบเลต้านะครับที่รีวิวไปเนี่ยเบเลต้าตัวนี้ก็ดับเบิลนะครับจะระบบคล้ายกันเลยแต่เสียงตัวนี้มันจะแน่นกว่านะครับผมเพี้ยๆเลยครับส่วนตัวนี้มันใช้งานมาเยอะนะครับผมเดี๋ยวมาดูระบบเซฟกันนะครับผมว่ามันเซฟยังไงว่าเราขึ้นลำแล้วแบบไม่อยากจะยิงนะครับคือนกมันพร้อมใช้งานที่จะยิงแล้วจะมีตัวรถนกนะครับคราวนี้มันก็ไม่สามารถยิงได้แล้วนะครับนอกจากเราจะง้างนกจะยิงได้คือระบบนกมันจะเป็นนก2ชั้นนะครับเวลาตกมันก็จะไม่อันตรายรายละเอียดตัวปืนกันนะครับปืนนะครับผมมันก็จะยิงลายไม่ใช่ลายน่องลึกนะครับเป็นลายแบบถ้าสีถลอกมันก็ถลอกหมดนะครับผมก็จะเขียนคำว่า Sig Sauer P226 แล้วก็เป็นรูปสมอเรือนะครับคือตัวนี้ใช้ประจำการกับหน่วยซิลไต้หวันทำนะมันจะทนแน่นอนส่วนอะไรก็คิดว่าน่าจะมีแต่ผมว่ามันก็ไม่ฟังง่ายหรอกนะผมข้างลำกล้องเขาก็จะเขียนว่า9 มม.พลาส่วนประกับก็จะเขียน F226 นะครับและอีกฝั่งหนึ่งก็จะเขียนว่าหน่วยซิลจะเขียนเป็นอะไรนะซิลนะครับผมว่าหลายๆคนก็อาจจะรู้จักปืนจริงศูนย์ที่ให้มานะครับก็จะเป็นศูนย์แต้มสีนะครับสวยงามและอย่างผมชอบมากเลยครับถ้ากดไปมันก็จะลุกมันจะมีสปริงอยู่ข้างในแบบเขาเก็บรายละเอียดทุกอย่างจริงนะครับผมแบบจะยิงได้นะครับผมคือไม่เอาลูกกระสุนบีบีกันนะครับใส่ตรงแมกกาซีนนะครับผมจะเทสว่ามันจะถีบแรงขนาดไหนแก๊สที่ผมใช้เล่นนะครับผมจะเป็นโกดแก๊สผีนะครับผมแก๊สเถื่อนว่าลองดูความถีบนะคือยิงแล้วแบบมันแน่นจริงๆนะครับเดี๋ยวอันนี้ M191 ครับก็ถีบสู้เท่ากับตัวนี้ไม่ได้นะครับผมตัวนี้มันจะแน่นๆกว่าโอเคเดี๋ยวเราไปทดสอบความแม่นยำกันเลยดีกว่านะว่ามันจะแม่นขนาดไหนเลยนี่ครับเพื่อนๆเราก็หาเป้าเจอแล้วนะครับผมก็จะใช้เป้าเป็นเปลือกของปลีกล้วยนะครับยิงที่ระยะประมาณ6 เมตรนะครับผมไปดูกันเลยว่ามันจะเข้าเป้ากี่ลูกนะครับจะเห็นเป้านะครับดูความแม่นยำกันดีกว่าโอเคก็เข้าแบบแทบทุกนัดนะครับไม่มีพลาดเลยระยะนี้ก็ทะลุออกไปแบบง่ายๆเลยนะครับก็ถือว่าแม่นนะครับผมเดี๋ยวเราไปเทสที่ระยะ10 เมตรกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะแม่นยำขนาดไหนโอเคครับเดี๋ยวเราไปลองยิงอันใหม่นะครับผมอันนี้ยังไม่ได้มีการยิงเลยนะนี่ไกลกว่าเดิมมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูเป้ากันเลยดีกว่าครับว่ามันจะโดนสักกี่นัดนะครับดูเป้ากันนะครับผมโอ้โห10 เมตรถือว่าโอเคนะครับแม่นเลยแหละก็ถือว่าแม่นยำนะครับก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าเราเล่นแล้วก็ฝึกฝนมันขนาดไหนนะครับบางทีแรกๆแล้วก็ยิงไม่โดนนะครับแต่ถ้าเกิดเรายิงแล้วเรารู้ใจมันนะครับว่ามันกินซ้ายแล้วกินขวา แล้วฮอปอัพแล้วก็สามารถปรับได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับถ้าเกิดชอบก็กดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันแล้วเจอกันคลิปหน้าครับว่าผมจะเอาปืนอะไรมา
รีวิวหรือว่าเอาอะไรมาทดลองนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ